สบายดีพี่น้องเฮ้ยจอยไปกินอันยำบุญเสียน้ำกันเฮ้ยปะเอาฮันเด้นะยำบุญถนาอาบน้ำคือกันนานกูก็ยำบุญถนาอาบตื่มให้แน่เยอะแยะมื้อนี้นะครบทีมให้มันชัวให้มันแน่แน่อันนี้อันนี้นะกุ้งทั้งนั้นมันเสร็จป่ะนี่โอ้โทษทีพี่น้องยังโทษทีเอากินหอยอืดทองสวัสดีสดจอยหากมาจากคลองพี่น้องเอ้ยมาจากคลองมาจากพูดเป็นน้ำโค้งพี่น้องมาแต่พูดมาแหมโค้งโอ้ยคุณลอยเด้มาแต่เมืองเขาเฮ้ยมึงก็ทำถ่าตบไม่แห้งรถเมียหลวงนะว่าจะมาจากคลองกับบ่อยู่เพื่อนอยู่ซ่านแลนด์มาหาผัวเขาโลดเนาะโอ้ยมันหักขาดค่อยบ่ได้พี่น้องเลยจงใจสิมาอมมาสันเถาะจงใจสิมาอมพี่น้องอมของใหญ่ของยาวได้อมหรือยังซิมด้วยค่ะซิมยังโอ้ยก็ต้องว่าอมซิมน้ำแผ่นวะตัวใดอันนี้ยำรวมมันก็ใส่ให้ละลายเนี่ยยังอะไรนะอันนี้สิยำมุ้นเส้นยำรวมนะก็ใส่บุญเส้นลายแซ่บทะเลเต็มแล้วดินนะมาค่อยจ่อยย่างจังอันนั้นมาเนี่ยบ่เห็ดนะหรือจังไงไม่รู้ไม่รู้18 ก่อนเดือนเลยนะขั้นตัวเดียวขั้นเดียวไงกำลังขนดินเขาวัดไม่กล้าตัวไก่น้อยอะไรเนี่ยได้ยังบอกให้ลงไปกินอันยำมุ้นเส้นน้ำกันไก่น้อยพี่น้องเจ้าไข่นี่ไปอมนะได้ไข่นี่มาไปอมอ่ะไหนก็เลยขาไก่บ้าแพงเลยหาอะไรไหนช่วยจอยขึ้นแน่ด่าเมียหลวงนี่ลูกแพะนี่จับเอาแพงเจี๊ยบมั้งถึงเลยเห็นน้องกลายเป็นยำบุญเส้นทั้งสองเต้งแม่ก้าน้ำเนี่ยพระธาตุที่เด็บให้นะยำบุญเส้นลาวพี่น้องเอ้ยธาตุที่เด็บเพื่อนจะกินยำตามใจฉันคะแนนนี่นะไม่มีผักเลยเอายำบุญเส้นมันจะมีผักเขาไม่ให้ผักเหรอมาพี่น้องอย่าไปตัวชินังก็ลูกสาวคนไปหาเจ้าคือเบาๆกูขอยโอ้ยบ่นั่งดอกหนูน้อยจะมายังเชิญเราจะไปดีไหมเลยความยิ่งเป็นไงมาเข้ามากลางเลยมาเข้ามากลางแล้วเขาไม่กินมาสั่งบดได้ไม่ถึงงานเนาะอ้าวมาดีแจ๊หนูน้อยมินนี่หนูนี่มินน้อยง่วงกับพ่อง่วงโอ้ยคือนอตาโอ้ยมีแต่สั่งโรตีไรง่วงพ่อง่วงมาเข้ามามาไปไก่ขบมันคือมันมือเห็นจอดเนี่ยนอนสั่งเลยค่ะมาเล่นเบียดนะมือกันบ่อยเดียวกันทำเนี่ยอันเดียวกันบ่อยมาเลยเบียดดี
น้ำมาดิ มาเด้อพี่น้อง มากินในหมกบดนะ มาเด้อ มันมาสักที ก็แจ๊ะมากอกกูฮีดเด้อนี่เด้อ ข้างล่างมันอีกมึงพูด จ้า เจ้า อาหารเยอะ หมกบดแต่มันเผ็ดกินเจ๊นี่อ่ะ หลักมือเช้านี่ จะเอาซูมให้ที่หลัง จัดไป เจ้าที่กินอยู่เลยมันบ่เผ็ดบ่เนาะ ไม่เนาะต้องเกลือ แซ่บเยอะ เอิ้นพ่อใหญ่นั่นน่ะ ได้ปะเป็นไงไหมอุ้ยงงจังนะอุ้ยอันนี้นะไปเลยมานี่ก็น้ำมาเบิ้งหน่อยจะมาขันเวลาข่อยว่าฮะ นี่ไงมันข้าวโพดเขา จานละ15,000พี่น้องเอ้ย ข้าวโพดเขาบ่ล่ะนั่งดี อันนี้คนกันเองอันนี้น ๆนั่งดี เอาบ่กุ้ง ำมันตื่มหายบักลายหนึ่ง ๆย่างมัน เอาบ่ กุ้งอันนั้นเขาใส่ กุ้งก็ กุ้งกับหมูมีปูนาอ่ะอืม นี่นะเอาสดจะบวงกิน เดี๋ยว เดี๋ยวกำลังจะ ปึ๊บปึ๊บ ไปอย่ามันมานั่งนะแม่พี่ว่ามันกินยอดอยู่ว่ามากันกินจากตอนทุกบน เราจะเอาอยู่ลูกชิ้นแล้วก็จะเอาเนี่ย เอาจุก ใส่ดี ออกไปออกว่าเผ็ดเด้อ ไอ้เขาบนมือเราถูกเดี๋ยวแก เผ็ดหน่อย ในเท่าไรกับบเรือบอก โอ้ยกินนมนอกอีก กินทุกอย่าง เนี่ยต้มนมของมันเนาะ จะใจกินหมด เป็นยังไงเรียกยังบอกเราจะได้มาเมียอุ้ยเรา อะไรจะเก็บ ให้ ฉัน เยอะ จะเก็บไปหรอ จุกมันเนาะกันเลยจุก รู้สึกเผ็ด หนักเลยป้าเครื่องในร้ายอยู่เลยไม่มีใครกินเลย อ้าวลอย ยังจะ ดูนี่ได้ลูกตัวนี้ สิมาอัดปากไหมมาเพื่อน มาชาน ก็บา อ้าว ก็บอกอีร้อยบาทอีร้อยสิจ้ามาอีร้อยอัดปลา อีลอยลืมอีลอยเฮียนจบมบริเฮียนจบอันนี้ นอนอยู่นอนอยู่อย่าดื้อเบื่อขึ้นมาดิเองถือแต่ผักบัว บวงจะมันกว่า บัวมันทำให้ อยากกินอันกระโปดน้ำหน่อยนะกินน้ำแน่ ตำรวจ อยากให้ ตายอี จะรู้ว่าทา จะดูอ่ะ คอยแน่บ่ บอกใช่ไหม เราจะไปจ่าย หนังอร่อย นั่นแหละสิ่งที่เราต้องการนะจ้า พอไป ยำในมังนาวผมปีเลย ทุกอย่างมันกลัวตีมันแหงมาเลยแล้วมันกินอ่ะ
มึงหมดมึงกินได้อีหมักผ้าเลย บ่จะบ่น้ำขอดนะพี่เนาะ เราไปหาเจ้าเจ้าบ่าวนุ่งขอด จะนี่ เจ้าห้องออกมา อ้าว ออกมาในใจบริเวณนี้จ้ะ ง่ายอย่างดีเองเดียวเลย เข้ากับบ่จักกันเจ้าบ่าวนุ่งขอดก่อน ไปหาในยิงวะ มันบอกมาจะได้เฮือนแบบไปทาง บ่าวน้อง ลืมแล้ว ถ้าเมื่อเป็นเดือนนี้ยันจักกันอยู่ ลืมไปโดนซูงหรอบอมนูโอ้ดีแล้ว เจ้าคือลืมไว้แท้เจ้าคือลืมไว้แท้เจ้าคือลืมไว้แท้ เผ็ดเผ็ด อิ่มนั่นนี่เนาะ นี่กุ้ง ว้ายเพชร ไปล้างเอาลอง จุกบ่ เออ เจ้าหอยเทียนเนี่ย ปักโจ๊กแจ๊ะ นะคะเนาะ เอามือบ้านปังน้ำเรือแบบจอแจนเด้อเอามือโลดลุงบ่เลี้ยงมาแล้วมันดื้อขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า ตาดี อยู่ดีมีแหงสุขุสุคน ไปแล้ว